ลุงป้าพาชมวันนี้นะคะพามาชมวิวทะเลสวยๆค่ะนี่เลยเปิดหน้าต่างออกไปเราก็จะเห็นวิวสวยๆข้างหน้านะคะด้านซ้ายมือก็จะเป็นคาเฟ่ Sunny Beach ค่ะแล้วก็จะมีต้นหูกวางอยู่ตรงนั้นมองไปไกลๆเกาะตรงนั้นก็คือเกาะล้านนะคะนี่เลยเชิญชมค่ะ